ครับนี่ชมวิดีโอสาธิตระบบสัญญาณกันขโมยของรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเดี๋ยวลองเริ่มใช้งานให้ดูนะครับเวลาขยับตัวรถนะครับจะมีสัญญาณดังขึ้นแล้วเวลาที่รุนรถจะมีเสียงดังขึ้นอีกเพื่อเตือนว่ารถโดนเคลื่อนย้ายแล้วสักพักหนึ่งตัวรถจะมีระบบเซ็นทรัลล็อกระบบล้อไม่ให้ขยับได้นะครับซึ่งปลอดภัยในการโจรกรรมแน่นอนครับขอบคุณครับ